ข้าบอกเจ้า เรื่องชาติกำเนิดหลีเมาเพื่อเตือนเจ้าถึงสถานการณ์ไม่ใช่เจ้าข้าภรรยาข้าคนที่มองสถานการณ์ไม่ออกคือท่านรัชทายาทเหวินซียังไม่ตายเพราะเขามีตรากระดูกปักษาอยู่จะว่าอะไรนะหากปล่อยให้ท่านหญิงมีชีวิตกลับมาพี่ชายข้าจะไม่มีทางรอดข้าจะทำอะไรได้ล่ะทุกคนที่อาจเป็นอันตรายต่อเขาข้าจะไม่ปล่อยไปแม้แต่คนเดียวนี่อะไรที่เคยบอกจะให้ท่านไงนี่คือทองนินที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กชั้นดี100 ปีไม่ขึ้นสนิมเหนือกว่ากระบี่หลงเสวียของอิงอ๋องเป็น100 เท่าเจ้าหลอมมันเสร็จเมื่อไหร่ก่อนไปกวาโจวแต่ตอนนั้นยังไม่มีฝักกระบี่ข้าไปขอร้องอาจารย์ใหญ่เว่ยจากหออุ่นเยียนให้เขาทำฝักกระบี่ให้เป็นอย่างไรชอบไหมคิดว่าคงไม่มอบให้ข้าง่ายๆหรอกริมแม่น้ำชุยซุยมีภูเขาชื่อเฟิ่งหมิงที่นี่ทิวทัศน์กว้างไกลยามอากาศดีจะมองเห็นเทือกเขาที่ทอดยาวหลังเทือกเขาคือเขตหวินเจ้าที่ดินศักดินาของท่านแม่น่าเสียดายที่ตกเป็นของเปยชินแล้วไงข้าอยากซื้อภูเขาลูกนี้ทำสุสานให้ท่านแม่เพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นที่ของเศรษฐีท้องถิ่นผู้หนึ่งเขาเรียกราคาสูงมากข้ารวบรวมเงินแล้วยังขาดอีกนิดหน่อยท่านวางใจข้าไม่ได้ยืมเปล่าๆดอกเบี้ยให้ไปแล้วขาดเท่าไหร่ 5,000 ตำลึงไม่จริงนะเป็นถึงซื่อจื่อแห่งจิ้งอันอ๋องแค่ 5,000 ตำลึงกลับเอามาใช้ไม่ได้พ่อข้ามีป่าเล็กๆอยู่ชานเมืองหลวงฮวงจุ้ยไม่ได้ไปกว่าเขาเฟิ่งหมิงข้ายินดีมอบให้ท่านหญิงไม่อยากให้ยืมก็ไม่ต้องจะโกหกให้มากทำไมทำไมซื่อจือถึงอาบน้ำให้ม้าล่ะซื่อจืออยู่นี่เจ้าค่ะท่านนำเงินเก็บไปทุ่มกับกองทัพเหลือติดตัวแค่นี้แค่ 3,000 กว่าตำลึงเป็นถึงซื่อจือจิ้งอันอ๋องแต่มีเงินเก็บแค่ 3,000 ตำลึงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อขายม้าแดงตัวนี้ซะแล้วนำของพวกนี้ไปแลกเป็นเงินสดมอบให้เหอหยวนจีให้นางนำส่วนแบ่งทรัพย์สินในบ้านทั้งหมดมอบให้เสี่ยเจอีบอกเป็นเงินที่จวนอ๋องให้ยืมนี่มันม้าล้ำค่าที่อดีตท่านอ๋องมอบให้ม้าชันเลิศพบ1 ใน 10,000 ตัวทั่วทั้งต้าเย่ไม่มีตัวที่2ท่านยังไม่กล้าควบมันออกรบเลยขายมันไปเถอะเจ้าห้ามหน่อยสิห้ามอะไรทุกสิ่งมีราคายกเว้นความรู้สึกในใจซื่อจือสิ่งใดสำคัญกว่าจะไม่รู้เหรอแต่ก่อนโยนเงินให้อาจารย์หยวนยังพอได้ยินเสียงตอนนี้แม้ชื่อก็ไม่ยอมเผยโง่จริงๆจะไม่รู้วิธีทำให้แม่นางเสี่ยรู้หรือไงแม่นางเสี่ยนี่จวนอ๋องให้เจ้ายืมเจ้าเลือกที่ถูกใจสร้างที่อยู่ให้ท่านหญิงได้ตามสบายซื่อจือสู้ศึกเหนือใต้มาหลายปีแม้ตัวจะไม่ค่อยได้ใช้เงินแต่ค่าใช้จ่ายเปยฟูมหาศาลเงินเดือนเขาก็ทุ่มให้กับกองทัพค่าใช้จ่ายจวนจิ้งอันอ๋องเป็นค่ากับพระชายาที่ดูแลจะหวังพึ่งซื่อจือกับท่านอ๋องไม่ได้ก็ดูแลบัญชีจวนจิ้งอันอ๋องซื่อจือเงินฝุดเคืองจริงๆไม่อาจบอกน้องหญิงแล้วเงินพวกนี้คือซื่อจือมีม้าเหงื่อโลหิตตัวหนึ่งตอนเขารบชนะศึกครั้งแรกท่านอ๋องเป็นคนมอบให้เป็นม้าพันธุ์แท้ราคาประเมินมิได้หลายวันก่อนข้าเห็นชิงหลงจูงออกไปขายยังมีโฉนดที่ดินกับร้านค้ารวมกันแล้วก็ได้เยอะเช่นนี้ซื่อจือปิดบังข้าด้วยแค่ให้ข้าเอาเงินมาให้
เจ้ารู้ไหม ปีที่ผ่านมา2 รายจ่ายใหญ่ที่สุดในจวน ภายใต้นามซื่อจือคืออะไร อะไรเหรอ รายจ่ายแรกคืองานแต่งเจ้ากับซื่อจือ งานแต่งหลอกๆที่ถูกกำหนดให้พังทลาย งั้น การแสดงหลอกๆต้องแสดงให้สมจริงคนถึงจะเชื่อ รายจ่ายที่2คือการซ่อมแซมกระท่อมหลังนี้ หลังจากเจ้าเข้าจวน ที่นี่เดิมเป็นห้องว่างเก็บของจิปาถะถูกทิ้งร้างมานานเจะไม่สังเกตเหรอเตาข้างนอกก็ซ่อมขึ้นมาใหม่ มีหน้าถึงได้เหมือนกับของที่บ้านข้า เสี่ยวอูอี มาท่านขายไปแล้ว แต่กลับไม่เอาดอกเบี้ย ชิงหลงนี่ที่ข้าต้องการ ไม่ใช่สิ่งนี้ ท่านต้องการอะไร ถ้าไม่บอกเจ้าหรอก ถ้าไม่อยากให้เจ้าคิดว่า นี่เป็นการแลกเปลี่ยน เสี่ยจือไทเฮาทรงจัดงานเลี้ยงในวัง เนื่องในโอกาสอะไร บอกว่าฮ่องเฮาเหวินซี มาเข้าฝัน เชิญเสี่ยจือนำดากระดูกปักษาเข้าวัง ได้สิ ในที่สุดก็ทนไม่ไหว ต้องโผล่ออกมาเอง ยาว คารวะท่านหญิงผิงหนิง ๆยาวๆเจ้าจะทำตัว เหินห่างข้าจริงเหรอ ท่านหญิง น นา อกจาก ง คำสารภาพผิด ข้าไม่อยากได้ยินเรื่องแม่ข้าจากปากเจ้าอีก เราเคยเป็นสหายที่ดีต่อกัน จะเสแสร้งเพื่ออะไร ยาวๆเจ้าโตขึ้นแล้ว เป็นพวกเจ้าอยากให้ข้าโตขึ้น เจ้าคิดว่าสิ่งที่ทำมันไร้พิรุษงั้นเหรอ วันนั้นข้ากับท่านหญิงตกเขาไปพร้อมกัน หากไม่ได้ต้นไม้เกี่ยวเข้าไว้ข้าก็คงไม่รอด คนของเสี่ยวซื่อจือช่วยข้าไว้ มือข้าเพิ่งจะหายดี หาว่าข้าคิดร้ายท่านหญิง ดูเหลวไหลไปหน่อยนะ เมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นเจ้าให้อาต้าไปชิงตัวครอบครัวคนขับรถม้าจากข้าทำไม เจ้ากลัวพวกเขาจะเห็นอะไร แต่พวกเขาไม่เห็นอะไรเลย เลิศจิน ข้าไม่อยากให้เป็นเจ้าจริงๆ หากเป็นเช่นนั้น ข้าคงผิดหวังกับมิตรภาพเรา เยาวๆไม่คิดว่าวันนี้เจ้าจะเข้าวัง อาเมา เจ้ารู้ว่าข้าหลอกใช้เจ้าลองใจเลิศจิน นางเป็นน้องสาวเจ้า ข้าเชื่อว่าเจ้าก็เพิ่งรู้ว่าเจ้าลำบากใจ ข้าไม่โทษเจ้า แต่อย่ามาทำให้ข้าลำบากใจอีก เสี่ยวอูอี กล้าหลอกข้าเหรอตรากระดูกปักษาล่ะ เป็นไปได้ยังไง กระหม่อมไม่ทราบเลย เมื่อครูตากระดูกปักษาก็อยู่ในกล่องนะ คุณนางทุกท่านต่างก็เห็นกันหมดนี่ ใช่หายไม่ได้ยังเห็นก็เป็นคนไม่ได้ยังเห็นอยู่ก็เป็นไปได้ยังไงนะนั่นน่ะสิเชื่อเห็นกันหมดได้ยังไงไม่ถึงที่สุด ทุนไทเฮา
เมื่อครู่หม่อมฉันเห็น องค์หญิงพิงหมิงฉวยโอกาสตอนซื่อจือหันหลัง ขโมยตากระดูกปักษาไปไหมคะ ข้าเปล่านะ เจ้าใส่ร้ายข้า คนตั้งมากมาย ข้าจะบ้าหรือไง มีหรือไม่ ค้นดูก็รู้เอง ค้น โดนแล้ว ไทเฮา เปล่านะ ข้าไม่ได้ทำข้า จริงๆด้วยมีจริงจริง ไทเฮา ไทเฮา เป็นไปไม่ได้ หม่อมฉันถูกใส่ร้าย หม่อมฉันไม่ได้เอาไป ไทเฮา หม่อมฉันขอยืมกล่องนี้สักครู่ไปคะ อนุญาต มีช่องลับด้วย เจ้า ถูกต้อง ชิ้นที่เป็นของชุยจิ้นเจ้าไม่ได้เอาไป เพราะชิ้นที่ตกมาจากตัวเจ้า เป็นของแม่ค่ะ ของท่านเป็นกันมันมีความแท้จริงได้อย่างไรแปลก ขอไทเฮาทรงอภัย หม่อมฉันสร้างกลไกเพื่อซ่อนตราหลอกลวงไทเฮาเพื่อค้นตราชิ้นนี้บนตัวท่านหญิง สืบสาเหตุการตายของท่านแม่ หม่อมฉันถูกใส่ร้าย ตรากระดูกปักษานั่นไม่ใช่ของท่านหญิง เอาอะไรมาบอกว่าไม่ใช่ หรือเจ้าเคยเห็นตากระดูกปักษาแม่ข้าเมื่อไหร่ หลี่เลิศจิน เจ้าฆ่าท่านหญิงเพื่อชิงตากระดูกปักษา ตากระดูกปักษาบนตัวเจ้าคือหลักฐานชิ้นใหญ่ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ เห็นที การตายของท่านหญิงมีเงื่อนงำจริง ของปลอม ตรากระดูกปักษานั่นเป็นของปลอม เป็นของปลอมเพคะไทเฮา ทูลไทเฮา ได้ยินว่าตรากระดูกปักษาล้อมขึ้นจากตราหงส์ของฮองเฮาเหวินซี เนื้อของมันมีเอกลักษณ์เฉพาะ การแกะสลักเลียนแบบได้แต่คุณภาพเนื้อทำไม่ได้ จริงหรือปลอม เทียบตรากระดูกปักษาทั้งสองก็จะทราบนี่ครับ ของชุยจิ้น ของท่านอ๋อง ชิ้นนี้ เป็นของราชทายาทเหวินซีรอยสลักบนนี้เสด็จแม่ข้าสลักเองกับมือ ชิ้นนี้คือหัวนก ใช้สั่งการตรากระดูกปักษาอีก3 ชิ้นได้ ท่านจะนำตรากระดูกปักษา มาแสดงฉากนี้กับ วันนั้น เจ้าปวดท้องต้องนอนพัก ข้าเป็นคนวางยา เป็นอะไรไปเนี่ย ท่านแม่ข้ารู้สึกไม่สบาย ท่านหญิงมิสู้ไปกับข้า เพราะข้านึกถึงเจ้า ไม่อยากดึงมาเกี่ยวข้อง หากข้าใจร้ายกว่านี้ ลงมือกับรถม้าของเจ้าและท่านหญิง ปล่อยให้พวกเจ้าตายไป ก็คงไม่มีวันนี้ เลิศจิน ไทเฮา ท่านหญิงไม่ได้เสียชีวิตเพราะความผิด ตราชิ้นนี้ฮองเฮาเหวินซีทรงทิ้งไว้ให้ท่านหญิง นางจากไปแล้ว และอย่าขาดกับราชครูเสี่ย ตราชิ้นนี้ ควรตกเป็นของทายาทนางไว้สืบทอด ๆ ตามความเห็นของเซียวซื่อจือ
ควร ตรา จะ กระดูกปักษาที่เหลือยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครต่อหน้าขุนนางทุกท่าน หากไทเฮาจะครอบครองไว้เสียเองเกรงว่าผู้ที่ถือตราที่เหลือ คงจะไม่ปรากฏตัวอีก มอบให้ราชครูเซี่ยหรือเซี่ยเจหวีทรงเลือกสักคนเถอะ มาหาข้ามา เด็กดีลำบากเจ้าแล้วจริงๆ เพื่อจับตัวฆาตกรที่ฆ่าแม่ นับว่าเจ้ามีความกตัญญูดากระดูกปักษาชิ้นนี้ เดิมฮองเฮาหวนซีทิ้งไว้ให้ท่านหญิง ท่านหญิงจากไปแล้ว สมควรให้เจ้าเก็บรักษา ขอบพระทัยไทเฮา หากวันหน้าความลับของตราถูกไข หม่อมฉันจะมอบมัน ให้ต้าเย่เพคะ เด็กดีจริงๆ ต่อไปตามหยวนจี เข้าวังบ่อยๆนะ เพคะ เสี่ยวอูอี พวกเจ้าบีบให้ข้าต้องส่งน้องสาวเข้าคุก นางฆ่าคนฆ่ามารดาของเซี่ยเจหวี เจ้ารู้ไหมทำไมนางถึงลงมือ นางทำเพื่อปกป้องข้า ปกป้องเจ้าเลยพวกเจ้ากลัวรัชทายาทปรากฏตัว แต่ว่าเขาตายไปเมื่อ 20 ปีก่อนแล้ว หากไม่ได้วิชาแพทย์ท่านหญิงรักษา อาการป่วยหลีเล่อจวินคงไม่ดีขึ้น นางคงไม่รอดมาถึงตอนนี้ เพราะความสงสัยเล็กน้อย ความกลัวเพียงนิดหน่อยก็ฆ่าผู้มีพระคุณได้ หรือหลีเล่อจวินไม่ทำผิดเลย ในเมื่อลงมือก็ควรรับผลที่ตามมาเจะเป็นผู้สำเร็จราชการควรรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด สิ่งใดไม่ควรล้ำเส้น ถูกผิดงั้นเหรอ เจ้ากล้าพูดไหมว่าที่เจ้าช่วยเสี่ยเจียอุ๋ยไม่ได้หวังอะไร เจ้าลำพองใจเกินไป รู้ว่าข้าอะไรอาวรณ์เยาว์มากแค่ไหน ตอนนี้บีบให้น้องสาวข้าเข้าคุก ยังจะหวังให้ข้าเป็นสหายกับเจ้าต่อ ช่วยผลักดันการปฏิรูปอีกเหรอบนโลกนี้ มีเรื่องดีๆแบบนั้นที่ไหน ท่านฉีอ๋อง หากต้องหาตัวต้นเหตุสักคน เพื่อให้เจ้าสบายใจขึ้น เจ้าเกลียดข้าก็ได้ แต่หลีอี้จือเจ้ามาจากชนชั้นล่างที่เป็นผู้ลี้ภัย ในเมื่อตัดสินใจจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ควรมีใจเมตตา มีอุดมการณ์ที่กว้างไกลหนทางยังยาวไกล อย่าให้ความกลัวและกิเลสครอบงำจนลืมเส้นทางที่จากมา รัชทายาทเหวินซีตายแล้วจริงเหรอ ตายไปแล้ว เขาตายนานแล้ว และไม่มีวันกลับมาอีก